นี่จะไฮไลท์อยู่นี่ซับปักเจาะบ่อใช่ไฮไลท์นะโอ้ยพ่องถึงหนาคอยได้นี่นี่ DIY ระดับโลกเขาถ่ายคืออย่างนี้เลิศนี่ใช้มันจริงจ้าในที่สุดก็ตามหาเจอลูกเลยอ่ะลูกสบายดี FC พ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวสวรรค์เขตเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นงานเทศกาลบุญส่วงเฮือเนาะแต่ว่าบ่แม่นมือเทมันเฮาจะบ่ไปมือเทเพราะคนมันจะหลายเฮาก็เลยไปแบบมือห่างๆแน่จักหน่อยเนาะทุกคนจังบ่หลายเฮาจังได้แบบมีบ่ช่องว่างให้เลาะถ้าแม่นไปมือบุญส่วงเฮือแท้ๆนี่คนนี่คือสิแบบแย่ๆๆกันเพราะเคยไปแต่ละปีนี่โอ้ยหายใจแทบสิบ่ได้เนาะทุกคนเนาะบางคนก็เป็นวินเป็นลมกลางงานเนาะเฮาก็เลยเลือกที่จะไปก่อนหั่นเนาะเพราะมื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็เป็นมื้อส่วงเฮือแท้แล้วเป็นมื้อลอยกระทงเนาะแต่เฮาสิบ่ได้ไปเด้เฮาก็เลยไปก่อนเนาะตรงมื้อนี้เฮาสิไปกันแบบซิวๆนะคะเฮาไปกลางเว้นเฮาบ่ได้ไปตอนแลงแต่ก็เพื่อสิได้มาก็คือสิแม่นเลาะตอนแรงๆเนาะถ้าเบิ่งนำกันเพราะว่าเฮาสิเอาแม่เฮาไปนำแล้วก็หลานเฮาแล้วก็หมู่เฮาอีก2คนเนาะทุกคนเนาะหมู่เฮาหาก็มาแต่ไทยอีกคนนึงชื่อปู่แล้วก็โมลีนะเพิ่นสิเอาลูกน้อยไปนำอีกได้ คนมีลูกก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนหุ้มหอบกันเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เซโนเลยหรือว่าไปเจอกันอยู่บ้านแม่ตีเนาะเพราะเฮาสิไปรับเอาแม่แล้วก็ไปรับเอาหมู่ของแม่ตีอีก2คนนะคะไม่ยากก็ยังคิดฮอดหลานเพิ่นที่เพิ่นอุ้มหลานขึ้นเข้าไปในเด้ตอนนี้ก็ท่าลันนะไปใส่แล้วดาวมีก็ คุณย่าหุ้มเขาหน่อยแล้วไปฝ่ายย่าอีกแล้วยืนใหญ่เด้อยืนใหญ่เด้อเฮ้ยสวัสดีจ้าเสร็จแล้วสิสวัสดีจ้าเนาะอุ้ยสิไปเลาะบุญบะไปฮะเลาะบุญปะหญ้าบะไปโลดเมตตาแม่เมตตาบ่ได้ไปนำเด้อไปโลดสิเตรียมเมื่อยแล้วดิแม่นสิมื้ออื่นสิไปวัดเด้มื้ออื่นสิเตรียมแบบเต็มอันนั้นให้พระอาจารย์โหสเต็มแบบให้พระอาจารย์มื้ออื่นสิไปวัดไปออกพรรษาแล้วค่ะอยู่ไทยก็ออกพรรษาบ่เนาะออกคือกันมื้อวันชิ้นใหญ่คือกันเด้งานออกพรรษาลอยกระทงของอื่นนี่เนาะแม่นอย่าทำไปกับมึงมื้อนี้คนจะมาหลายวันใดไปมื้อนี้แหละมื้ออื่นไม่ต้องไปมื้อพรุ่งนี้อยู่บ้านเปลี่ยนกันไปลอยกระทงอยู่น่ะเนาะไปลอยกระทงอยู่สวนเฮาอ่ะอยู่สวนนะลุงเนาะโอเคนะทุกคนเจอกันอยู่สวรรค์เซโนนี่เบิ่งไหนๆโอ้ตอนนี้เราได้มาหับหมูเขาแล้วเนาะรู้สึกว่าอุ้มลูกอุ้มห่ออุ้มไผ่อุ้มมันลูกไข่ลูกมันนะคะไฮไอเจอปะติ้งนิงตัวได้ไหนโอ้ป้าเมลุงอนไปสวรรค์เฮ้ยคนน่ะเอ้าลงกันภาษาอะไรวะภาษาอะไรคะไปเที่ยวค่ะจะเดือนกูเฮ้ยเดือนอันนี้11 เดือนโหจังหนักกระทันได้นี่ใหญ่แล้วใหญ่ไวเนาะโอ้คุณน่ะเอ้ยช่างเดี๋ยวยิ้มใส่กล้องอีกเนาะช่างกันเด่นอ่ะไปครับคุณแม่ต่อวันนี้โอ้ยไปค่ะจังหนักกระดิเกี่ยวเลยนี่เฮ้ยเข่านี่เนาะขับเลยเขากล้ามมันขึ้นดำๆไปดิไปยิงปึ๊กทุกให้ทุกนักทุกคนเฮาบ่ไหวแห้งเนาะแอร์รถอลันบ่เย็นก็เลยให้อลันไปเซ็กซะก่อนแล้วเฮามานั่งถ่ายอยู่ฮันกินนารีหวานเย็นของหวานก็ว่ากันไปนะอีต้นลูกรับปะฮอนค่ะนางใส่นางตัวนี้เอาเนาะหรือนางตัวไกลบ่ไปพี่จ้านี่แหละไปดีโอเคนะคะจะสั่งของหวานก่อนชิวๆก่อนนะเข้ามาค่ะเข้ามา
บิงชูฝอยทองมาแล้วนี่ช่างเลยเฮ้ยยิ้มมันนี่พี่เลยกันรับปุ๋ยเลย มึงยังคันไปทำให้ช้าง เลยรับปุ๋ยเลย กกกูให้พวกพี่ รับปุ๋ยเลยชิวๆนะอย่างอีกอันนึง2 อันนี่ฮะเรามาแล้วน่ากินมากพอสั่งนี่ใส่ใจ คุณแม่ใจเก็บเงินมาปะ ของซ้ำนี้ ช่างได้สุ บางคนจะนอนท่ากิน โอเคขออนุญาตกินกันเด้อชิวๆนะก่อนเราจะไปลองหัวตื่มซะก่อนลาดเยอะๆยืดอากาศร้อนๆ ร้อนเท่าไหร่เด้เจ้าสิกิน มึงก็ลาดจะบอกมึงก็ลาดจะบอก ร้านหมดปลาย เกินเหี้ยวเลยตัวนี้กินกับตัวนี้โอเค นี่เขาไม่ให้ร้านเนาะ ทุกคนตอนนี้เขาก็ได้มาแวะหาน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะหลังจากเขาไปกินกระเลมของวงของหวานก็ว่ากันไปเขาก็เลยมาแวะสิกินข้าวอยู่นี่บ่หรือว่าจังไดพาลมกันก่อนเนาะเพราะว่ามันยังเว้นอยู่แต่ก็พอดีเลาะได้สามีพอดีแบบอากาศก็บ่ได้ร้อนปานใดนะเปียกนี่อาหารเรามาแล้ว1 อย่างค่ะยังอีก3-4 อย่างกินก่อนจะไปเลาะเนาะเติมร้านคือเกาซิวๆค่ะนี่ข้าวผัดร้านสูตรพิเศษน่ากินไหมคะไอ้ยังอีกอย่างวะอีกต้มยำกุ้งและกากุ้งเซน้ำปลานี่ก็ได้2 เมนูเนาะมาทุกคนตอนนี้เขาได้มาฮอนงานแล้วคิดว่าคนสิบหลายก็หลายคือเก้านะจ๊ะ นั่งพี่วะ ข้างหลังหากมืออื่นนี่คือสิหลายกว่านี้ขนาดมื้อนี้เป็นแบบมามื้อวันจันทร์แล้วนะมามีกับผู้ไอ้พอมันอยู่มันเดใจของลิ้นนั่นนะอามีนะจะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะให้เบิ่งบรรยากาศฮะพูดดิ ไม่เปิดละ เปิดนะนี่คือบรรยากาศในงานนะคะฝั่งลาวเฮาก็สิประมาณนี้เนาะฝั่งไทยก็คือสิแบบนี้แหละขายเครื่องคือกันเนาะอาหารแบบปลายอีหลี เอามันเราเจริญ อันนี้แมนโซนของเราเจริญแต่ว่าอาหารมันก็สิหลายขึ้นกว่าเก่า โอ้เสียดายแต่กินอิ่มหมด เนาะเห็นไหมเขาสิได้กินแล้วดิ ก็ข้อห้า กินอิ่มเลย ก็ข้อห้า เขาก็สิบ่มีบอลให้นั่งแหละเพราะว่าคนหลายนี่ก็เต็มนี่เห็นปะขนาดทำมาเมื่อวันจันทร์แล้วได้นี่อันนี้เป็นบอลโซนของเราเจริญเนาะคนเต็มเลยโอ้ก็มีที่ว่างเลยค่ะเอาสิมานำหาอาหารยัง หมูกรอบ หนูก็ ซื้อหมูกรอบเลยก็เพื่อน โมแมนอยู่เทิงๆผู้บอก โอ้แล้วลองไปใช่ไหม หลอกไปเลยอามีกับม่วนเนาะให้แน่แต่คนกะธรรมดาอยู่พอได้ย่างไปได้อยู่นะมาเลยถ้าไก่ที่เรามักซีให้กันแล้วเขา เลิศค่ะ ถ้าหวยหลังเพราะว่า8 โมงแม่เขาก็ขายเล่นบ่ได้แล้วน้องขายกันสิบ่ได้ของแจกอีก เฮ้ยซื้อแล้วไม่ค่อยเล็กค่ะ ซื้อเลขตัวละพันกีบก็ได้นะ ซื้อเลย กีบเลยเลือก มันเดือดถึงเด้ เลขซื้อเลขตัวมาซื้อเลขเย็นซื้อเลขเย็นซื้อเลขโอเมเดอร์ มาเลยเอาบ่ไอ้ ทำแล้วค่ะ สนใจในการซื้อเลขสิ่งดวงเข้ามาซื้อได้เลยตอนนี้ หล่อยาวๆเลยโอ้ เสียงไว้ก็ดีเนาะเสียงไว้ตัวเลขก็สวย อี
หลอดหน้าออก เป็นวินด้วยจ้ะเดี๋ยวเราจะพาคลิปไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เลาะไปก่อนเรื่อยๆเนาะอันนี้เป็นเครื่องวางแสดงสินค้าลาวเนาะเอาง่ายๆของเมืองเนาะ คนลาวจงพูดถนอม เป็นคนลาวใส่เงินลาว นี่ถึงแล้ว ยาประมาทเงินกีบลาว มุ้ยถอยกลับนะเนาะเบิ่งก่อนบอกอันนี้แม่นเฉพาะโซนเครื่องที่เครื่องลาวเนาะ ได้อีกแล้ว เรื่องการจ่ายเงินว่าลูกค้าจะสามารถเป็นเจ้าของดินของพวกเขาได้จากไหน เบิดแล้วเฮ้ยสุดแล้วอาสิพาเลาะใหม่วันนี้เลาะกระดึงอันนี้เลาะลงบ่สุดแล้วปะเลาะขึ้นนี่อันนี้มันประมาณโซนถั่วจานนะจานยางเด้ถั่วยางจานยางปะเลี้ยวกลับตีกลับปุ๊บ ลงแค่พองไป ลงไปยัง อย่างครับ มันบ่ได้เห็นโซนตัวนี้เด้มันจะบ่เห็นโซนหมูกรอบเด้ โอ้เขาก็ลองไปบ่อนแล้วเขาขึ้นมาคนหนาเราเจริญ ไปซะเออ ปะลงนี่ซะมันมืดน่ะ อ่ะมาเลยว่าเราจะชื่อเขาล้ามอีก ไปซะแค่ขึ้นน่ะเดี๋ยวมีซอยจุน้ำไหล แม่นปะ เนี่ยซอยจุแล้วนี่ ชิ้นแข็งที่ ไปเกี่ยวกับซอยจุก็มี เลี้ยวกลับค่ะเคลื่อนค่ะอ้าวเพปกหน้าลุงนะสู่ที่เบังลุงได้ไหนวะบ่ตั้งปกบ่โอเค อามีม่วนเสื้ออามีเพิ่นยื้อใส่ของลิ้นนี่แหละฮะโอ้เดี๋ยวเว้ยยายสั่งมาขลามเว้ยเด้ข้างหน้าทุกคนน้ำสะพานยางอีกเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันซิวๆค่ะ อย่างกลางคนนี้มาใส่เสื้อสีดำเนี่ยเนี่ย กุ้งใส่น้ำปลาซิมไหมซิมเลยป่ะให้ยายอ้าวอีเมลพูดยะให้อีเมลรีวิวไปก่อนย่างก่อนยากว่าสันเดมันบ่คือโต๊ะเขาซื้ออยู่ในอันนะฮะนะวิโมคนเริ่มหลายเลยทุกคนมีเงินอุ้ยว้าวบ๊ายบายบ่ยานเสยเว้ยมีม่วนขนาดเฮายังหาร้านนั่นหมูกรอบของเนี่ยก็เซฟเนี่ยก็อุ้ยเฮ้ยเสือเมตโตสวยๆมากเลยอ่ะขาหมูเยอรมันเด้เดี๋ยวเขาสิหาร้านก่อนนะทุกคนพอเป้าหมายคือสิมาซื้อหมูกรอบค่ะนี่ทุกคนตอนนี้เขาตามหาร้านเห็นแล้วเด้อขาหมูเยอรมันเห็นแล้ว ว่าตอนนั้นมีลูก อะมีแม่อุ้มอะมาทุกคนเห็นแล้วฮ่าเจอแล้วนี่ ได้นะอร่อยนะคะ นี่หาจนเห็นค่ะ หาจนเห็นเลยแหละครับ หาจนเจอค่ะหนูหาจนเจอ ยังดีนะลูกค้าบอกเดิน3 รอบยังเบิ่งบ่เห็นเลย
ป้ายมันเริ่มเลย บอสที่เล่นน่ะย่างกลับคืนไปพุ่นอ้าวเฮ้ยเอาขาได้เฮ้ยมีแต่ขาใหญ่ๆนี่ เอาขาใหญ่มาขาเดี๋ยวคิดเป็นขาเล็กค่าย่าง ขอราคาหน่อยค่ะ ปกติไซส์ M 240,000 หรือ 350 อันนี้ไซส์ L 310,000 หรือ 450 ราคาเดียวกับฝั่งไทย ค่ะ เนาะอันนี้ค่าย่างเชฟคิดได้240,000 240ไซส์ L เอา L คิด M ให้ค่าย่างหลายรอบ ราคาไซส์ M แต่ว่าไซส์ ค่าย่างหาย ไซส์ L อันนี้จะไฮไลท์อยู่นี่ นี่ ใช่ ซับปัก เจาะบอกใช่ไฮไลท์นะ โอ้ยพ่องถึงหนาข่อยได้นี่ นี่ DIY ระดับโลกเขาถ่ายคืออย่างนี้ เว้ยเลิศนี่ ใช้มันจริงจ้า ในที่สุดก็ตามหาเจอ ลูกเลยเหรอลูก อู้เลยนี่ เราแยกหลุดมาไงครับเพราะว่า ค่ะ มันที่มันเล็ก จ้า เขาก็เลยให้จัดที่ใหญ่ เอาตัวนี้ไปเห็นจากไหน ตัวนี้2 ขีด 3 ขีดครึ่งกิโล ลองมึงมาตัวนี้ก็ได้2 ขีด ได้เอา2 ขีด 2 ขีด ด้วย ค่ะ เป็นหมูแคนาดาจ้า เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนนะเพื่อนก็ผากซื้อค่ะ ขอบใจหลายจ้าใหญ่แต่บ่เหลือแน่นอน ใหญ่จะไม่เหลือ ขอเยอะขอดำเพิ่มน้องอีก เดี๋ยวขออนุญาตพักคลิปกันนะพี่น้องนี่ค่ะสั่งขาหมูเมื่อกินอยู่บ้านก่อนนี่น่ากินมากกรอบๆค่ะ ไม่ไปแล้ว ถึกใจแล้วนะเอ๊ะ ให้ใบละหมื่นเหรอลูกใบละหมื่นให้ใบละห้าหมื่นไปแปะลูกตัวมือไปแปะ คนเชย ต้องไป50,000 น่าไปตบเองอุ้ยตัวมือชมเชย เนะ เหมือนเมื่อวานเด็กน้อยแย่งของหนูก็คอย ไม่ไหวเหรอ คอยลูก โอเค ลูก นี่หลังจากเขาเลาะเมื่อยค่ะก็มาเลาะกินน้ำมะพร้าวเย็นๆจ้า ใส่น้ำเยอะ เพิ่นว่าดูดแล้วเติมได้ปะ เติมได้เติมกันนี่ มีน้ำสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้ก็น้ำมะพร้าวนะจ๊ะแม่ค้าว่าแถมนะแถมผ่ากระทอ ยังบ่ออกไปใส่นะทุกคนเพราะว่าหลังจากเขาซื้อข้าวหมูเยอรมันแล้วเขาก็มาซื้อน้ำต่อนี่ได้4 จอก 3 จอกโอเคเบิ่งดูยังบ่ฮอดใส่ซ้ำผู้หญิงขาดไม่ได้คือเสื้อผ้า โอ้ผงพัดกินอย่างเดียวเนาะนี่เป็นหลานเขาเองเนาะกระเดะโอเคอยู่เลยบ่มันหักขาคือที่สั้นเองเลยสิขออนุญาตเลือกก่อนเนาะฮะยาวเบ้ยอุ้ยเมกับส่งตัวนี้ จ้าเลือกเองรถ2 ตัวนะคะนี่ก็น่ารักสวยตะมุตะมิอ๋อพี่น้องเหนื่อยย่างใครเนี่ยจะมีบอลนั่งเอ็มมาเอกเล็ดในเข้านี้เลยมึงอย่าว่ามึงอะขาดมากนะแม่ลูกนี้เด้อกูทำไมกันแม่หา sorry ลงไปหาลูกกับจันพัวมันขึ้นมาเถิงเขาได้อย่างกินนี่บ้างลูกโอ้ยอย่าไปน้ำเท่าอันนี้ก็สู้ซนน้ำเท่าได้พูจะมาลูกเย็นๆนี่โอเคนี่มาเบิ่งอาหารเขาอันนี้แม่นหมูกรอบที่เราซื้ออยู่ร้านข้าวหมูเยอรมันอันนี้ก็แม่นยำจี๊ดจ๊าดอยู่นี่ข้างหน้านี่อันนี้ก็คือด่านเนยอยู่นี่ ยังท่าพิซซ่าของหลานเนาะพักผ่อนก่อนกินแล้วเขาจังสิมือนะคะขออนุญาตกินก่อนแล้วรอก่อนคิดว่าคนสิบ่หลายเลยได้พันย่างไปย่างมาคนเล่งเข้าหลายกว่าเก่า มื้อนี้สิหลายเพราะมื้อนี้ลอยกระทงนะคะพี่น้องแต่มื้อนี้สิบ่มาฮู้แล้วว่าชะตากรรมมันสิเป็นจังไดถ้ามามื้อนี้เฮาก็ฮู้แล้วหั่นนะโอเคขออนุญาตกินก่อนพี่น้องมาเด้อต่อด้วยของหวานค่ะสาลีอบเนยอยู่ในลาวเจริญนะคะคนหลายเฮทางในนี่ก็ยังหลายทางนอกก็ยังสิว่าเลยคนเยอะมากเต็มแน่นๆเลย
ผู้สาวขายปีมะเขือ จะไปหายคงใจว่าเธอรักฉัน คนร้ายหลายพี่น้องเอาบอมาบอแม่นสิมากินแต่ตัวเองเนาะเฮาต้องซื้อมาฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าป้าโถหลายแฮงอามีก็รับเนาะรับค่าล้อเขาสิออกเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยคนหลายแฮงผมกินกันแน่นๆเลยกลับค่ะเรากำลังสิเกียมเมืองนะทุกคนของกินเต็มรถเลยมาลินบุญดิไม่ใช่ของกินเลยน่ะโห อันนี้ของเอง ของเองปลายน้องก็ยังอยู่นี่อยู่ลิต้าคือมีแต่นอนหมอนี่ลูกปิดทุกคนปลายทางสอนปลายทางดงเห็นเนาะบัดนี้